ซ้ำนี่ก็ดังพ่อแล้วเดี๋ยวคนข้างบ้านเขาสิว่าเดี๋ยวก็มีเรื่องตีกันคนที่ซวยว่าเป็นหนูขายของจังไดให้ลูกค้าเจ็บโตชุดนี้หนูจัดขึ้นมาให้ใหม่เลยเอาไว้ฟังกลางแจ้งชิวๆในชุดก็สิมี PM นะคะต่อบลูทูธต่อไม่ได้ตัวนี้ปรับเสียงดีคักเลยด้านล่างสิเป็น Power Amp นะคะกำลังขับ 1,600 วัตต์2ช่องตัวนี้กลางแจ้งสบายเลยขับเสียงได้กระหึ่มแน่นอนแล้วก็มาเบิ่งลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงมาใหม่15 นิ้ววัสดุเป็นไม้อัดเกรด A ทนแดดทนฝนแน่นอนที่สำคัญเสียงดีคักๆเลยทั้งเบิดนี้หนูขายแค่ 19,500 บาทส่งฟรีทั่วประเทศพี่ๆคนไหนสนใจสามารถคอมเมนต์ทักแชทหนูมาได้เลยเด้อจ้าลอง